หัวข้อ 4.4 More Design Consideration หรือข้อควรคำนึงถึงในการออกแบบแม่พิมพ์ซึ่งในบทนี้ซึ่งอาจารย์ก็จะกล่าวถึงหลักในการออกแบบแม่พิมพ์สำหรับ MIM ในหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ Oversized Design Flat for Centering Wall Thickness Drafts Threads Rips and Webs แล้วก็สุดท้ายคือ Radii และจากที่กล่าวมาสักครู่นี้นะคะก็จะอยู่ในองค์ประกอบต่างๆที่เราเห็นในชิ้นส่วนนี้นะคะเช่น Rips หรือไม่ก็เป็นตัว Draft ตรงนี้นะคะจากรูปชิ้นงานด้านข้างนี้เราก็จะเห็นได้ว่าชิ้นงาน MIM เนี่ยมีความละเอียดค่อนข้างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นตรงส่วนที่เป็นเกลียวส่วนโค้งมุมต่างๆจึงจำเป็นต้องอาศัยการออกแบบแม่พิมพ์ที่จะเอื้ออำนวยให้การฉีดขึ้นรูปนั้นมีประสิทธิภาพรวมถึงเกิดดีเฟกต์ในการเผาผนึกน้อยที่สุดเรามาดูตัวแรกกันนะคะ Oversized Design ในส่วนของ Oversized Design เนี่ยจำเป็นมากสำหรับในกระบวนการฉีดขึ้นรูปผงโลหะเนื่องจากว่าเราเริ่มจากการเตรียม feedstock โดยผสม binder แล้วก็ metal powderเมื่อทำการฉีกจะได้เป็นโมลพาร์ทซึ่งจะหดตัวเพียงเล็กน้อยแต่เมื่อเรานำมาผ่านกระบวนการเผาผนึกจะเกิดการหดตัวถึง 20% เลยทีเดียวดังนั้นย้อนกลับไปเริ่มต้นเนี่ยเราจำเป็นต้องออกแบบแม่พิมพ์ให้มีขนาดใหญ่เกินกว่าชิ้นงานจริงนั่นก็คือ oversized design oversized design is to compromise with shrinkage during molding and sinteringดังนั้นชินเกจนั้นหามาได้อย่างไร The shrinkage is empirically determined as the linear shrinkage of a rectangular bar นะคะเราก็จะสามารถคำนวณหาชินเกจของชิ้นงานได้จากการหดตัวเชิงเส้นนั่นเองเราก็อาจจะคำนวณจากชิ้นงานแท่งหน้าตัดสี่เหลี่ยมนะคะที่มีความยาวประมาณ 26-30 มิลลิเมตรและมีความกว้างประมาณ 4-6 มิลลิเมตรโดยเราสามารถที่จะคำนวณชินเกจหรือค่าเดลต้าได้จากสมการตรงนี้นั่นเองคือ L0 ลบด้วย L หารด้วย L0 โดยที่ L0 ของเราก็คือ Mold Cavity Dimension นั่นหมายถึงขนาดของชิ้นงานในช่องว่างแม่พิมพ์ส่วน L ก็คือขนาดของชิ้นงานณตำแหน่งเดียวกันเมื่อเผาผนึกแล้วดังนั้นเราก็จะได้ชินเกจหรือเดลต้าจากสมการนี้นั่นเองและจะสามารถคำนวณหา True Cavity Expansion Factor หรือค่า Zซึ่งคำนวณได้จากสมการที่2นี้นะคะคือ Z เท่ากับ L หารด้วย L0 และในทำนองเดียวกันเราก็จะสามารถหาความสัมพันธ์ระหว่าง Z กับ shrinkage ได้นั่นก็คือจากสมการที่3นี้นะคะ Z เท่ากับ1หารด้วย1ลบเดลต้า Z หรือ True Cavity Expansion Factor นั้นถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างไร By using the True Cavity Expansion Factor or Z factor, the mold designer will expand all linear dimensions and radii according to the last equation. นั่นก็หมายความว่าเราใช้ค่า Z มาคำนวณย้อนกลับเป็น dimension ของชิ้นงานใน mold cavity หรือ L0 ได้เนื่องจากว่าเมื่อเราทราบ Z factor จากชิ้นเกจของชิ้นงานแล้วเนี่ย Z จะมีค่ามากกว่า1ดังนั้นเมื่อนำ Z ไปคูณเข้ากับ dimension หลังการเผาของชิ้นงานก็จะย้อนกลับให้ได้ dimension L0 หรือขนาดของชิ้นงานใน mold cavity นั่นเองดังนั้นเวลาที่เราออกแบบแม่พิมพ์จึงต้องคำนวณขนาดให้ oversize เพื่อชดเชยการหดตัวของชิ้นงานหลักการออกแบบถัดไปนะคะก็คือ flat for sintering ลองนึกภาพนะคะว่าถ้าชิ้นงานเราเป็นทรงกลมเราจะวางชิ้นงานของเรายังไงในเตาเผาเพื่อทำการเผาผนึกคงจะยากน่าดูดังนั้นในหลักการออกแบบเนี่ยจะต้องมีบางส่วนของรูปทรงเป็นผิวราบนะคะนั่นก็คือ flat for sintering และโดยทั่วไปเนี่ยเมื่อจะเผาชิ้นงานเราจะนำชิ้นงานมาวางบนแผ่นรองเผาดังเห็นในภาพนี้นะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะทำมาจากวัสดุเซรามิกจำพวกอลูมิเนียมดังนั้น ceramic fixtures is required for sintering and parts should accommodate flat surface of the fixture ดังนั้นบางส่วนของรูปทรงต้องมีด้านหน้า Contour fixture following the component shape may be used ภาพนี้ก็แสดงให้เห็นลักษณะของชิ้นงานซึ่งแม้ว่าจะมีความ complex ซับซ้อนแต่ก็ต้องมีบางส่วนที่มีผิวราบซึ่งสามารถวางเผาได้บนแผ่นรองเผานั่นเองถัดมานะคะก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ wall thickness นะคะถ้าเราออกแบบ wall thickness ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้ฉีดได้ไม่เต็มแล้วก็ทำให้ชิ้นงานนั้นบิดเบี้ยวได้ลองมาดูรูปทางด้านขวามือกันก่อนนะคะจะสังเกตเห็นว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างแย่นั่นคือ poor design cross section ต่างๆเนี่ยแสดงให้เห็นช่องว่างในตำแหน่งที่อาจารย์ชี้ตรงนี้นะคะส่วนที่เป็นแรงเงาคือส่วนที่เป็นเนื้อเต็มของชิ้นงานนะคะจะเห็นได้ว่ามีผนังที่มีความหนาไม่เท่ากันทั้งในส่วนชิ้นงานบนด้านล่างตรงนี้ถัดลงมา
แล้วก็ชิ้นล่างสุด Uniform wall thickness along the section is required to avoid such defects as warpage, sinks, voids and blister ในการออกแบบนะคะจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีความหนาของชิ้นงานที่เท่ากันและสม่ำเสมอต่อทั้งเซกชันทั้งนี้เพื่อที่จะลดการเกิด defect เช่นการยุบตัวการเกิดรูพุนหรือ void เนื่องจากฉีดไม่เต็มก็ blister ทีนี้เราจะแก้ยังไงนะคะลองมาดู good design ทางด้านซ้ายมือตรงนี้จะสังเกตได้ว่าเดิมเนี่ยขวามือนะคะจะมีผิวบนและล่างตรงนี้ที่หนาถ้าหากว่ามันไม่กระทบต่อฟังก์ชันการใช้งานของชิ้นงานเราสามารถปาดด้านบนและด้านล่างออกได้ไหมเพื่อที่จะทำให้ความหนาตลอดทั้งชิ้นงานนั้นมีความสม่ำเสมอเท่ากันด้านล่างนี่ก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าหากว่าด้านข้างทั้งขวาและซ้ายเนี่ยมีความหนามากกว่าส่วนอื่นๆจำเป็นไหมหรือเราสามารถที่จะปาดออกไปได้ดังนั้นถ้าไม่กระทบต่อฟังก์ชันการใช้งานเราก็สามารถออกแบบชิ้นงานในรูปแบบใหม่ที่มีผนังหนาเท่าๆกันด้านล่างก็เช่นเดียวกันนะคะส่วนล่างสุดตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าพื้นที่หรือปริมาตรที่มีปัญหาคือส่วนตรงมุมตรงนี้ที่หนาจนเกินไปนะคะเราก็สามารถที่จะนำออกไปแล้วก็เสริมด้วยริบหรือตัวเว็บต่างๆได้ดังนั้นถ้าหากว่าความหนาของผนังหรือความหนาของชิ้นงานนี้มากกว่า15มิลลิเมตรต้องหลีกเลี่ยงนะคะแต่ถ้าผนังของชิ้นงานหนาน้อยกว่า10มิลลิเมตรก็จะเป็นการดีอย่างไรก็ดีนะคะเราสามารถฉีดชิ้นงานให้ได้ wall thickness ที่บางมากเช่น 25-50 ไมครอนก็ได้นะคะในกรณีที่เราฉีดขึ้นรูปแบบ micro MIM อีกข้อหนึ่งที่ควรคำนึงถึงในการออกแบบ wall thickness นะคะนั่นคือการเปลี่ยนแปลงของความหนานะคะลองดูภาพบนเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างแย่เนื่องจากว่าความหนาทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของชิ้นงานนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วบริเวณตรงกลางดีไซน์ที่ดีก็ควรจะเป็นแบบรูปด้านล่างตรงนี้ซึ่งค่อยๆเปลี่ยนความหนาของชิ้นงานลดลงมาโดยใช้ slope นั่นเองนะคะหรืออาจจะใช้ส่วนโค้งเพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงของความหนาอย่างฉับพลันโดยที่ความยาวของส่วนโค้งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีขนาดเป็น3เท่าความสูงตรงนี้นะคะดังนั้น change in wall thickness should not be less than 60% of the main component bodyจากในรูปนี้ก็อาจจะเห็นว่าเป็นชิ้นงานที่ดูซับซ้อนนะแต่ว่าก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับให้เรามองเห็นถึงการออกแบบความหนาของผนังชิ้นงานที่เท่ากันดังในรูป A ตรงนี้นะคะ cross section ของระนาบ A นี่ก็จะแสดงให้เห็นถึงความหนาของผนังชิ้นงานที่มีความสม่ำเสมอหรือถ้าหากจะดูง่ายหน่อยก็อาจจะเป็น section B ตรงนี้นะคะตรงด้ามตรงนี้เนี่ยหากออกแบบไม่ดีก็อาจจะเป็นทรงตันแต่ในกรณีนี้เขาออกแบบให้เป็นลักษณะตัว U ซึ่งมีความแข็งแรงและมีผนังเท่ากันนะคะอีกตัวอย่างนึงข้างล่างก็คือเป็นการออกแบบค่อยๆลด dimension ของชิ้นงานลงมาโดยใช้ส่วนโค้งอีกทั้งก็ยังให้ความหนาของผนังเท่ากันอีกด้วยหลักในการออกแบบแม่พิมพ์ถัดไปนะคะนั่นก็คือการเผื่อมุมหรือเราเรียกว่า draft is a standard requirement for MIM to ensure readily release of component from the tools ลองนึกภาพว่าเวลาที่เราถอดแบบแม่พิมพ์ถ้าหากว่าเราออกแบบแม่พิมพ์โดยไม่เผื่อมุม draft เนี่ยเราจะถอดออกได้ยากดังนั้น draft เนี่ยจึงมีความจำเป็นมากนะคะเพื่อที่จะถอดแบบได้ง่ายรวมถึงอำนวยให้เกิดการ injection ได้ง่ายอีกด้วยชิ้นงานก็จะได้ไม่มีรอยตำหนิภาพทางด้านขวามือตรงนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงการออกแบบมุม draft นะคะซ้ายมือจะเป็นมุม draft ด้านนอกหรือ outside draft ส่วนขวามือนะคะจะเป็นการออกแบบมุม draft ด้านในตรงนี้หรือ inside draft draft of 0.5 to 2 degree can be specified Great draft is with surface texture นะคะโดยทั่วไป draft ก็จะมีมุมประมาณ 0.5 ถึง 2 องศานะคะก็เล็กนิดเดียว Molding part line should be located to split the draft into different directions นะคะความหมายของตรงนี้ก็คือว่าส่วนที่เป็น molding part นั่นคือเส้นประตรงนี้เนี่ยก็ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่สามารถแบ่ง draft ออกทั้งสองด้านได้อย่างเท่ากันด้านล่างนี้ก็เป็นตัวอย่างของการทำมุม draft ด้านในที่ทำให้ชิ้นงานถูกถอดออกจากแบบได้ง่ายส่วนล่างสุด3รูปนี้นะคะแสดงให้เห็นอันแรกชิ้นงานที่ไม่ได้ทำการ draft เลยหรือ undraft ตรงกลางจะเป็นการ draft ทั้ง2ด้านนะคะส่วนขวาสุดนั้น draft แค่ด้านเดียวในการออกแบบส่วนถัดมาที่
ค่อนข้างเฉพาะก็คือการออกแบบส่วนที่เป็นเกลียวหรือ threads นะคะ Outside threads are common and economically deals with the parting line running along the length ถ้าเรามองจากภาพชิ้นงานตรงนี้นะคะเป็นตัวอย่างของ dental implant นะคะหรือชิ้นส่วนวัสดุฝังในที่เรานำมาใช้เป็นรากเทียมนะคะพวกเราอาจจะเคยเห็นตัวอย่างบ้างแล้วจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างของชิ้นงานหลังการฉีดนะคะก็จะเห็น thread นะคะที่เป็น outside thread เป็นเกลียวด้านนอกซึ่งก็ทำได้ไม่ยากเท่าไหร่นะคะเรียกว่า external thread นะคะส่วนอันที่ทำยากก็คือ internal thread ตรงนี้นะคะซึ่งมันเป็น thread เกลียวด้านในนะคะซึ่งมีความละเอียดสูงทีเดียวถ้าเรามองจากภาพด้านขวามือตรงนี้งั้น internal thread นั้นทำค่อนข้างยากInternal threads are produced by using core that mimic the thread นะต้องใช้แกนทำเกลียวด้านในอีกตัวอย่างหนึ่งของการออกแบบเกลียวนะคะซึ่งจะใช้ flat surface ซึ่งจะเห็นได้ว่าได้ทำให้ด้านหนึ่งนั้นเกิดบริเวณที่เป็น flat surface ทั้งนี้ก็จะช่วยในการลดปัญหาเรื่องการเกิด flat ตรงส่วนของ parting line ต่างๆแต่อย่างไรก็ดีหากว่ามันไปอินเทอร์เฟียร์การทำงานของตัวเกลียวเองเนี่ยก็ไม่เหมาะสมนะคะอาจจะใช้ได้ไม่ทุกกรณีนั่นก็คือ flat surface might interfere the thread function such as engagement strength นะคะซึ่งถ้าหากมันเป็นลดความแข็งแรงแล้วเนี่ยก็ไม่ควรที่จะดีไซน์แบบนี้ส่วนรูปขวามือนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของเกลียวในลักษณะต่างๆที่สามารถฉีดขึ้นรูปได้โดยใช้กระบวนการ MIMต่อมานะคะเป็นหลักในการออกแบบ ribs and webs ribs and webs เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากส่วนหลักของชิ้นงานนะคะอาจจะเป็นส่วนของผนังหรือก้านที่ยื่นออกมาก็ได้นะคะ ribs and webs are used to reinforce thin sections and replace thick sections ถ้าหากว่ามีส่วนที่เป็นผนังบางเขาก็ต้อง support ด้วย ribs หรือ web เนี่ยเพื่อให้เกิดความแข็งแรงมากขึ้นแต่ถ้าส่วนไหนที่หนาเนี่ยมันฉีดได้ยากเติมเต็มได้ยากก็ปรับให้มีส่วนของ ribs และ web แทนอย่างตัวอย่างด้านข้างตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าบริเวณที่หนาเกินไปก็อาจจะเกิดการซิงค์หรือการยุบตัวนี่ก็เป็นลักษณะที่อาจจะต้องออกแบบพวก ribs และ web มาช่วย also helps to strengthen MIM component enhance dimensional stability and prevent warpage ribs and web นั้นช่วยทำให้โครงสร้างของ MIM แข็งแรงแล้วก็ช่วยคงขนาดรวมถึงลดการยุบตัวด้วยเรามาดูหลักการออกแบบกันดีกว่านะคะขวามือตรงนี้นะคะสมมุติถ้าเรามีชิ้นงานที่มีผนังหนาเท่ากับ T ดังนั้นขนาดของ ribs หรือ web นะจะอยู่ที่ประมาณ 0.4 ถึง 0.6 ของความหนาผนังส่วนตัวรัศมีความโค้งตรงนี้หรือค่า r ก็ควรที่จะมากกว่า 0.25 ของความหนาของผนังนั่นเองดังนั้นความหนาของ ribs นะควรจะอยู่ระหว่าง 0.4 ถึง 0.6 ของความหนา section ส่วนรัศมีก็อยู่ที่ประมาณมากกว่า 0.25 เท่าของความหนาของ section นั่นเองตรงนี้จะลดการแตกในบริเวณโค้งได้อีกต่างหากนะคะส่วนตรงกลางนี้จะแสดงให้เห็นถึงตัวอย่างการใช้ ribs และ web ให้เกิดประโยชน์นะคะส่วนโค้งตรงนี้เสี่ยงมากต่อการเผาแล้วจะเกิดการบิดเบี้ยวรวมถึงส่วนที่ยื่นออกมาด้านปลายตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะดังนั้นเขาจึงประยุกต์ใช้ ribs และ web เนี่ยเพื่อเสริมแรงด้านข้างรวมถึงสร้างเป็นผนังใหม่ตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อไม่ให้เกิดโครงสร้างที่บิดเบี้ยวนะคะสุดท้ายก็จะเป็นหลักในการออกแบบในส่วนของรัศมีนะคะจันเชื่อว่าถ้าให้พวกเราเลือกว่ารูปทางด้านขวามือเนี่ยอันไหนเป็น good design อันไหนเป็น bad design เชื่อว่าพวกเราเลือกถูกนะแน่นอนก็ต้องเป็นรูปทางด้านขวาใช่ไหมคะเพราะว่ามุมแหลมที่เราเห็นตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นมุมแหลมด้านในหรือส่วนมุมด้านนอกตรงนี้ไม่เป็นที่ต้องการแน่นอนเพราะว่ามันเป็นที่สะสมของ stress หรือ high stress concentration นะคะดังนั้นมุมแหลมเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องกำจัดออกไปและแทนที่ด้วยส่วนโค้งต่างๆนะคะซึ่งส่วนโค้งด้านในเนี่ยควรจะมีรัศมีประมาณ 0.5 เท่าของความหนาของชิ้นงานแล้วก็ส่วนโค้งด้านนอกที่เป็นรัศมีใหญ่กว่าตรงนี้เนี่ยจะประมาณ 1.5 เท่าของความหนาของชิ้นงานเพื่อลดการแตกหักนั่นเอง Sharp radii increases possibility for stress concentration as well as cracking from ejection, handling and thermal processing ดังนั้นเราจึงควรต้องหลีกเลี่ยงมุมแหลมที่เป็น stress concentration นอกจากนี้นะคะ radii provide better flow of feedstock during molding, better mold filling
นอกจากลดสเตรสแล้วเนี่ยมุมที่โค้งเนี่ยก็จะส่งเสริมทำให้เกิดการฉีดและไหลของฟีดสต็อกที่ดีนะคะทำให้โมเฟลลิ่งนั้นมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าดังนั้นอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ inside radius ประมาณ 0.5 เท่าของความหนาส่วน outside radius ก็ประมาณ 1.5 เท่าของความหนารูปข้างล่างนี้ก็แสดงตัวอย่างให้เห็นถึงชิ้นงานที่มีความซับซ้อนแต่ก็มีการออกแบบส่วนโค้งด้านนอกส่วนโค้งด้านในให้มีรัศมีที่ไม่คมลดการเกิด stress concentration นะคะหรือในบางกรณีก็อาจจะเพิ่มในส่วนที่เป็นฟิลเลต์แทนมุมแหลมตรงนี้ไปก็ได้สุดท้ายนี้นะคะอาจารย์ก็หวังว่าหลักในการออกแบบทั้งเซตแม่พิมพ์แล้วก็ในตัวของแม่พิมพ์เองเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาเมื่อนำไปใช้ในอนาคตเมื่อเราทำงานในสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการฉีดขึ้นรูปผง